เคยนึกภาพกันไหมครับว่าเราจะใช้ดาวตกใช่ครับดาวตกหรือผีพุ่งใต้ที่เราเห็นกันบนฟ้านี้แหละมาใช้สื่อสารกันได้ฟังดูเหมือนหนังไซไฟเลยเนาะแต่มันเป็นเรื่องจริงนะครับเป็นเทคโนโลยีที่มีอยู่จริงเลยล่ะแล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันถึงความเชื่อผิดเรื่องหนึ่งที่คนส่วนใหญ่เข้าใจกันเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาละครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าถ้ามีคนโยนคำถามนี้มาเนี่ยเชื่อว่าหลายคนคงนึกถึงพวกฝนดาวตกดังๆอย่าง Perseid หรือไม่ก็ Gemini ใช่ไหมครับก็นะมันดังซะขนาดนั้นแต่ถ้าผมบอกว่าคำตอบจริงๆแล้วน่ะมันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะเลยแล้วก็เซอร์ไพรส์กว่าที่คิดด้วยนี่แหละครับประเด็นหลักของเราในวันนี้เลยโอเคก่อนจะไปไกลกว่านี้เรามาปูพื้นกันนิดนึงก่อนนะครับ Meteor Scatter เนี่ยมันคือเทคนิคการสื่อสารที่แบบโหสุดยอดมากพูดง่ายๆเลยนะก็คือตอนที่ดาวตกมันพุ่งเข้ามาในชั้นบรรยากาศโลกเราเนี่ยมันจะทิ้งร่องรอยเหมือนเป็นทางไอออนไว้แป๊บหนึ่งซึ่งเราก็อาศัยจังหวะนั้นแหละครับยิงสัญญาณวิทยุให้เป็นเด้งกับร่องรอยนั้นเพื่อส่งข้อมูลไปไกลๆในจุดที่ปกติสัญญาณมันไปไม่ถึงเอาละครับเพื่อเห็นภาพกันแบบชัดๆเลยนะเราจะมาดูเคสจริงๆกันเลยดีกว่าครับเป็นการสื่อสารบนเส้นทางจากตะวันออกไปตะวันตกหรือที่เรียกว่า EW Path ซึ่งข้อมูลที่เรากำลังจะได้เห็นกันเนี่ยบอกเลยว่าจะเปลี่ยนความคิดเดิมๆของหลายคนไปเลยแหละครับคือสำหรับเส้นทางนี้เนี่ยนะมันไม่ใช่การแข่งที่ต้องมาลุ้นกันเลยครับเพราะว่ามันมีผู้ชนะที่แบบชนะขาดลอยโดดเด่นออกมาเลยเหมือนกับว่าฝนดาวตกกลุ่มนี้เกิดมาเพื่อเส้นทางนี้โดยเฉพาะเลยก็ว่าได้อยากรู้เลยใช่ไหมครับว่าเป็นใครบ้างมาดูกันเลยและแชมป์ก็คือฝนดาวตกเพอร์ซีดนั่นเองครับโอ้โหต้องเรียกว่าเป็นราชาแห่งเส้นทางนี้เลยจริงๆทำคะแนนประสิทธิภาพไปได้ถึง 98% คือมันเกือบจะ 100% เต็มแล้วนะส่วนอันดับรองลงมาก็คือ Delta Aquatic Style ที่ 92% แล้วก็ Quadrantids ที่ 91% ครับเพราะฉะนั้นถ้าจะสื่อสารกันในแนวนี้แล้วก็ไม่ต้องคิดมากเลย3กลุ่มนี้คือที่สุดแล้วครับแต่เดี๋ยวก่อนเรื่องมันยังไม่จบแค่นี้ครับเพราะว่าจุดที่พีคที่สุดของเรื่องนี้มันกำลังจะเริ่มขึ้นนี่แหละเมื่อฝนดาวตกที่ได้ชื่อว่าเป็นตำนานกลับให้ผลลัพธ์ที่แบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยถึงตรงนี้หลายคนน่าจะเริ่มเอะใจแล้วใช่ไหมครับว่าเอ๊ะแล้วไอ้ฝนดาวตกที่ดังมากๆอย่าง Orionis กับ Leonis ล่ะ2ตัวท็อปที่ปกติแล้วเนี่ยจะเก่งมากในการสื่อสารแนวเหนือใต้ทำไมชื่อหายไปจากอันดับต้นๆซะงั้นล่ะและนี่แหละครับคือจุดหักมุมของเรื่องทั้งหมดดูข้อมูลนี้สิครับมันน่าตกใจมากนะคือฝนดาวตกโอไรโอนิสที่เคยทำผลงานได้แบบเกือบ 100% 99% เลยนะในแนวเหนือใต้น่ะพอย้ายมาเป็นแนวตะวันออกตะวันตกปุ๊บคะแนนดิ่งวูบลงมาเหลือแค่ 12% เองส่วนลีโอนิสก็ไม่ต่างกันครับจาก 98% ร่วงมาเหลือแค่ 23%โอ้โหนี่มันพลิกล็อกกันแบบสุดๆไปเลย 12% ย้ำอีกทีนะครับ12ลองนึกภาพตามนะครับจากที่เคยเป็นแชมป์แบบไม่มีใครสู้ได้กลายมาเป็นแทบจะบ๊วยเลยนี่มันแสดงให้เห็นชัดๆเลยว่าไอ้สิ่งที่เราเคยคิดว่ามันดีที่สุดน่ะมันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดในทุกสถานการณ์เสมอไปแล้วทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นล่ะคำตอบเนี่ยจริงๆแล้วมันง่ายกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับแล้วมันก็เกี่ยวกับหลักการง่ายๆเรื่องมุมและทิศทางหรือก็คือเรขาคณิตของการสื่อสารแบบนี้นี่เองเพราะฉะนั้นครับบทสรุปที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้ก็คือประโยคนี้เลยครับไม่มีฝนดาวตกไหนที่ดีที่สุดสำหรับทุกเส้นทางมันไม่มีอยู่จริงครับลองนึกภาพเหมือนเราส่องไฟฉายดูสิครับถ้าส่องถูกมุมแสงก็จะสว่างจ้าเลยแต่ถ้ามุมผิดไปนิดเดียวแสงก็หายไปเลยเรื่องนี้ก็เหมือนกันครับทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับมุมที่พอดีเป๊ะระหว่างร่องรอยของดาวตกกับทิศทางของสัญญาณที่เราส่งไปนั่นเองแล้วทีนี้เราจะเอาความรู้นี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ยังไงเราจะเปลี่ยนข้อมูลที่ได้เรียนรู้กันในวันนี้ให้กลายเป็นความสำเร็จในการสื่อสารจริงๆได้ยังไงบ้างนี่คือกุญแจสู่ความสำเร็จเลยครับง่ายๆเลยนะข้อแรกต้องรู้ก่อนเลยว่าเส้นทางที่เราจะสื่อสารน่ะมันไปในทิศทางไหนและข้อ2ต้องเช็คข้อมูลประสิทธิภาพที่คำนวณมาสำหรับเส้นทางนั้นๆโดยเฉพาะทุกครั้งคืออย่าไปทึกทักเอาเองว่าฝนดาวตกที่ดังที่สุดจะต้องดีที่สุดสำหรับงานของเราเสมอไปนะครับจริงๆแล้วเรื่องของฝนดาวตกในวันนี้เนี่ยมันให้บทเรียนที่ลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องเทคนิคการสื่อสารวิทยุอีกนะครับมันทำให้เราต้องกลับมาคิดทบทวนเลยว่าเอ๊ะแล้วมันมีความจริงอะไรอีกบ้างนะที่เราเคยเชื่อแบบฝังใจมาตลอดแต่เอาเข้าจริงแล้วมันอาจจะถูกหรือผิดก็ได้
ขึ้นอยู่กับแค่มุมมองหรือสถานการณ์ที่เรากำลังยืนอยู่ณตอนนั้น ก็เท่านั้นเอง